สีเพราะว่าบิ๊กแคทโอเคแล้วมาบอกวันเข้าแล้ววันนั้นเข้าจริงก็ขาหัวหน้าม้วนเป็นหัวไปแล้วอ่อนเลยนั่นแหละมันนะใช่หน้าเขาอยู่ม้วนกว่าหน่อยแล้วแบบหน้าคอเหลือก็เลยอ่ะขาวแบบหน้าตาดีกันเลยสาวเป็นคนดังที่จะร้องเขาก็มีทั้งเดียมเลยดาวจะร้อนจริงอ่ะหวยเนี่ยเห็นว่าเราตีถามเนี่ยเมื่อวานหวยไทยไม่ไปเรียนที่นี่สบายดีเหรอวะกูสบายดีแต่ตอนนี้เขาไม่ให้คนดูแลมาให้ดูมาให้ดูไอ้คนนี้มาเขามีรับจ้างเขาก็สบายเลยไม่ได้เก็บตังค์ร้านคนเราได้ราคาดีไอ้โกบอกว่าแจกหัวน้ำฟรีแม่มาให้กูได้วางโกบอกแจกแยกหรอไม่ได้มาบอกพี่ก็ขับมาดิเจอตอน10 โมง 11 โมงวันไหนพรุ่งนี้ก็มีเหรอมีพี่ก็ขับมาดิเจอตอน10 โมง 11 โมงวันไหนพรุ่งนี้ก็มีเหรอมีไม่รู้เอาแม่เดี๋ยวพอถึงไปก็เล่ามาเนี่ยรถตั้งร้านเหรอแล้วหลังแล้วลูกเลี้ยงถือตอนนั้นกูเห็นอยู่ลูกกูดูน่าจะเรียนถืออยู่มัธยมปลายอ่ะโอ้ยใหญ่เลยแต่ดีกว่าแม่เดี๋ยวพอหมูไข่หรือทุกอย่างไข่ครับหมูไข่แล้วก็กลับบ้าน 1คันนี้1คุณจานค่ะ
เด็นนะพี่